แหมสาครับนี่พาพี่ชายมาอันนี้มาไหลไต่เป้ครับดูฝนฟ้าเมื่อเคิมเราก็ไม่กลัวอากาศดีเย็นไข่ดีครับนี่เหรอแบบ10 ล้านครับโอ้โหกระดองพวกนี้เฮ้ยหินบ้ามันขึ้นมานะกระดองเห็นแล้วเสริมความร้อนยกขึ้นอีกหมึกที่มันดำขึ้นวะผมตำอยู่แล้วครับผมที่ดันตีมันยกขึ้นอีกเทียบต่อกับผมลูกอันนี้วะด้านนี้ด้านน่ะไม้แขนด้านผมหมึกมันยาวไว้หมึกมันใหญ่หมึกมันใหญ่ได้ไหมสวยไม่เอาเฮ้ยเหี้ยนี่นะสวยถึงตาแล้วแหละงงว่ะหย่อนไปปุ๊บกระตุกไปปิดเลยอะไรวะเอาเยอะลืมชอบยิงอุ้ยใช้ตึงกระต่อยไม่กระต่อยนะ3 นิ้วมันมีอีกเฮี้ยแหละ
อยมาก3 นิ้วบอกโอ้โหลอยขึ้นมาเลยคุณกระตอยหรอไซส์3 นิ้วโอ้ไซส์นี้ก็พอแล้วนะ หมดไปแล้วเดี๋ยวเลย ไหนใช่เหรอมึง